แม่ยังบ่ได้ไปเบิ่งสวนสั่งย่างก่อนสิพาไปเบิ่งสวนก่อนเด้อพี่น้องดื้อแม่ไก่มาสะบ่นี่ได้ออกแล้วฝนตกมาหามมันออกเลยได้พี่น้องเบิ่งสิให้เบิ่งนี่อันนี้ก็เป็นสวนมันบ่แม่น สวนหมักแตงแล้วก็ปลูกหมักแตงขี้ไก่ปลูกหมักทั่วเนาะเดี๋ยวถ่าเบิ่งตอนที่มันออกมันสิออกเป็นหมากได้อยู่บ่หรือว่าจังใดเนาะออกมาเนี่ยนี่ออกแล้วพี่น้องตัวนี่ดิตัวออกตัวบ่อหน้าบางอันก็ออกเลยเด้บาง ตัวใดมันบ่ออกอะเด็บล้ำแม่ปลูกแล้วก็พ้นตกมาห้ำเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ค่ำแล้วสองก็สิได้มื้อละได้กินข้าวกับหยังอันต้มอึ่งกับขัวกบได้ปลาของเป็นเช้าหน่อยจะพูดเอาโลดจ๊ะอย่าตกปากอย่าจกปากเอียน้อยนี่ตัวนี้แหละเอาแบบนี้คือกันนี่ตัวมันจะมีตุ้มน้อยมีปาล์มอยู่ดอกอันตัวหนึ่งนะเอาแบบนี้เป็นไปทิมอยู่ใช่มันเบิดนั่งลงนั่งลงมันเบิดเลยจักว่าไปปงทงได้มาไล่ทงเนาะอย่าหยดตาเนี่ยเพิ่นปะตัวนึงแล้วมันเป็นตุ้มห่าวคนนี้ข้าเจ้าจกดินภายนั่นน่ะจะเสียงเลยจกดินภายนกปีนลาวคนแล้วเหรอไอ้ไหนใหญ่เรามาซื้อเอาบ่ชื่อพี่ช้างชื่อยังละจางเขาจางถางนั่นลงเอาดินเชื่อถางเลยบ้านนี้แต่เสียงเลยให้หนาใหญ่มาเร็วหันถางนั่นรีบซื้ออะไรยุชื่อยังนั่นลุงเขียวนี่บรรยากาศอยู่ให้อยู่นานะพี่น้องอยู่ทางอันนั่นนะข้าเจ้ามันบ่เห็นเนาะเจ้าดูเลยให้มึงเอายาสีฟันมาเลยย่างเอายาสีฟันแบบนั้นแล้วก็แผบเอาแผบอย่ามาเฮ็ดนะเอาธงกลางบ่ธงยังก็เอาจุ๊บยังก็เอาเลยยาสีฟันนะเพิ่นใส่แบบใดโยกได้ก็ใช้เฮ้ยเอาแบบคอนเกตบ่เคยใส่บ่ใส่อยู่อย่าเฮ็ดไปเมื่อบัดนี้ค่ำละป่ะมาจากลูกไฟลานไฟเด็กน้อยนี่ก็อยากมานำอันนี้นาซาวว่าสีสู้ขี่มือพัดบุญเส้นให้กินสิบ่ขี้เหี้ยบ่กินจะเคยเห็ดหรือบ่อันนี้หัวหอมใหญ่ยังบ่ได้ออกมาเราเคยกินแล้วเอาหอมมันมาหอมเนี่ยเดี๋ยวเอาผักกาดขบกาดข้าวจักเด้อของบ่เว้าถามน่ะบ่ได้บอกถามน่ะลุกจะใส่ผักกาดข้าวใส่ผักกาดบ่แกงมันคือได้แค่ตัวเดียวบัวเกิงลูกเพิ่นก็ขี้ดื้อ
เกิง เรื่องเงินคามีลังตุ่ นี่บ่เห็นเอาลงซะ ไม่ดูเงินหรอกนะ ไปปอกให้แม่นหัวตลดหัวตลด เอามาโซเบิ่งดูนี่โซเบิ่ง ใช่นะอะไรพ่อมึงกะเด่น ใส่ซอสหอยลงไปเพิ่นว่า แต่มันเห็ดแล้วมันบริสุทธิ์ตกสุดๆนะ บ่ได้เป็นจักสิกินได้เลยบ่อันนี้บ่ฮับประกัน แซ่บ เบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องให้เราลองก่อนเราเป็นคนเฮ็ดให้แม่ครัวเพิ่นซิมก่อน ก่อน จักใส่หยังก็บ่ได้บอกใส่ซอสหอยแล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่แป้งนัว ใส่ละลาย ใส่หลาย ละมาโรยปุ้ยเดี๋ยวนี้นี่กับแม่ตายแหละ ๆอันนี้คืออันแครอทเนาะใส่เป็นบ่วงเลย ความจริงบริใส่แค่รสแต่เขาใส่ เขาเห็ดเส้น ข้าว เส้นยาวๆนะแครอทนะใส่แบบเส้นบาง เอาซอยลูกเต่าใส่ ๆซอยแบบ ใส่ข้าวพัด ซอยคือหมักแตงอันนี้ ใส่ที่เก่าเลย กินบ่กินได้ก็กินบ่ได้ก็ต้องกิน เอารถเอามาสิ ว้ายุงคือหลายแท้เบอร์บักฮามมันเห็ดล่มลงแล้วก็มันกระเดิบขึ้นแล้วเฮาน่ะก็ล่มปะง่างเปื้อนเบิดมีแต่ให้อุ้มแล้วก็บ่ไปน้ำไผอีกเด้ออกนาน การเอาตัวอยู่ ส่งแม่ครัวเดี๋ยวสีซีมเบิ่งหูว้าวเดียวลูกก็ได้ไปอาบน้ำตำซีมใส่น้ำปลาเนาะบอก หมอใหญ่เลย ดิไอ้กล้วยเนี่ยมาเนี่ยมาอุ้ยแสบใช่ปะท่านแสบแล้วบอกว่าแสบปะ ต้มกระเปียก แสบปะ เซ่ แสบเขาห้ามแสบเขามาโซกล่องมึงแสบปะ สบายดีไหมลูก ทำมันอยากอีกเลยนะเบิ่งเอาอีกเนาะ สบายดีพี่น้อง ใส่จานให้บังคับเน่ เอ๊ะหลานมาทางกูห่วย ทุกคนเห็ด ต้องเด็กจ้าน้ำ ลุงแดกขนมบอกมันกินพาโดนเสร็จแล้วบอกนะไปเอาขนมมาสู่กินไปบอกไปเอาขนมน้ำลุงไปกินอยู่ปะ หมดแล้วเหรอ ก็นั่นเพราะว่าเอาอะไรเอาน้อย เอาหมดแล้วผู้บริยา เพิ่นบ่ยาเอาเงินบัดหมอ เอารถแล้วตักแบ่งให้ครับไว้ฮะ เป็นยังไง แล้วเอาเมื่อก็ไปเอามากินที่เก้าปัญญาแต่กิ้งแล้วอันนี้จังหันสองเทื่อแล้วยังมาแรงน่ะ ให้ เอา เขา หลังมาจอง ให้เขาไอ้ตี้นี่เอามาแต่ใส่ เสร็จอันนี้อันมันฉมโมเมนต์มันบูดจมปลาเสร็จ เอ้ย โอ้บังอย่าบังมันกองโฮม แซ่บป้าพี่น้องแซ่บลงมาชิมนิ้วกับมาทายเอาตัวต่อหมอนี่กินปุ๊บจักรุ่นใด เขาวันดูเขาที่ต้มเขาเบียร์เขาเขา ผู้กินก็ชิมนิ้วหุ่นลงน่ะ กินกับแบ่งให้ลังเถือกกิน โอ้ยอย่าส่วนทิมดู
บางครั้งไปอาบน้ำไหมครับ เอาสามเสือว้าว สองห่อเพิ่นอันนั้นเบิดบ่เพิ่นคือบ่เฮ็ดเบิด คงแบ่งอันยังตามมากินจังห่อหนึ่ง แล้วก็พักอันนั้นเด้พักขึ้นช่ายนั่นเด้ ของเฮาก็บ่เคยอันเฮ็ดจักเทื่อเนาะ มันมีเท่านั้น มาตั้งเอาได้บ่